สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องไกด์บิยอนไทยแลนด์จะพาทุกคนไปชมวิวสวยๆเลยค่ะที่หาดน้ำหนาวแสมสารสัตหีบนั่นเองนะคะแล้วก็แวะไหว้เสด็จในกรมหลวงชุมพรพร้อมกับจุดธูปขอเลขเด็ดด้วยนะห้ามพลาดเลยค่ะท้ายคลิปเลยนะจ๊ะ